กายอบรมจิตมาดีสรรเสริญว่าท่านเมตตาเหลือเกินวันหลังฉันจะได้นิมนต์ท่านไปเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านบ้างส่วนคนที่ไม่ได้อบรมกายไม่ได้อบรมจิตก็แสดงอาการหงุดหงิดขัดเคืองออกมาให้ปรากฏบางรายก็ถึงกับพูดอย่างไม่เกรงใจว่าอะไรกันเป็นพระเป็นเจ้าทำไมไม่รู้จักอยู่วัดคนเข้ามาเสียเวลาเสียค่ารถค่าเรือก็ยังไม่อยู่ให้เขาพบอะไรทำนองนี้นายสมชายจึงเกิดความคิดใหม่เขาไม่ควรจะมานั่งรับหน้าอยู่อย่างนี้ควรจะเขียนป้ายติดไว้ที่ประตูให้พวกเขาอ่านเขาจะพูดว่าอะไรก็เป็นเรื่องของเขาไม่อยากได้ยินได้ฟังอีกแล้วคิดได้ดังนี้จึงลุกขึ้นไปหากระดาษและปากกามาเขียนเสร็จแล้วจึงติดไว้ที่หน้าประตูด้านนอกปิดประตูกุฏิอย่างเรียบร้อยกำลังจะเดินไปหอประชุมเพื่อดูความเรียบร้อยของผู้ปฏิบัติธรรมญาติโยมกลุ่มหนึ่งก็พากันมาถามว่าหลวงพ่อไปไหนอ่านดูสิครับเขาชี้ข้อความที่ติดไว้ตรงประตูกุฏิอ่านไม่ออกช่วยบอกหน่อยบุรุษหนึ่งรีตาพูดให้คนที่อ่านออกอ่านให้ฟังก็ได้คงไม่ใช่อ่านไม่ออกทั้งกลุ่มหรอกนะครับเมื่อฝ่ายนั้นเล่นแง่มาเขาจึงต้องเล่นแง่ตอบแต่ผมอยากให้คุณอ่านอยากฟังเสียงคุณไม่อยากฟังเสียงคนที่มาด้วยกันมันเบื่อเขาพูดกวนๆนายสมชายไม่ปรารถนาจะต่อความยาวสาวความยืดจึงอ่านให้เขาฟังทว่าบุรุษนั้นกลับพูดกวนๆอีกว่าของกล้วยๆแค่นี้ใครๆก็อ่านได้ไม่เห็นจะต้องมาอ่านให้ฟังแล้วทำไมไม่อ่านล่ะนายสมชายอยากย้อนไปอย่างนี้แต่ก็มิได้ทำอย่างที่อยากได้แต่นิ่งและบริกรรมไม่โกรธน้อไม่โกรธน้ออยู่ในใจนึกถึงคำพูดของท่านพระครูที่ว่าบางคนเข้าวัดก็เพื่อจะมาหาเรื่องกับพระนายคนนี้มาไม่เจอพระก็เลยหาเรื่องกับโยมแทนเขาไม่ต้องการมีเรื่องจึงยืนนิ่งอยู่ถึงกระนั้นก็ถูกว่าอีกยืนนิ่งอยู่ทำไมล่ะจะไปไหนก็ไปซะครับงั้นผมขอตัวเขายกมือไหว้บุรุษนั้นแล้วเดินหลีกออกมาเดี๋ยวก่อนยังไปไหนไม่ได้บุรุษนั้นห้ามนายสมชายแทบจะหมดความอดทนหากก็ต้องฝืนใจทำความดีต่อไปด้วยการถามเขาว่ามีอะไรจะให้ผมรับใช้หรือครับมีสิช่วยเอานารีผลมาให้ดูหน่อยอยากดูศิษย์ก้นกุฏิคิดว่าถ้าเขาบอกไปตามตรงบุรุษนี้ก็จะหาเรื่องหาราวให้เขาปวดหัวอีกจึงจำต้องบอกแบบอ้อมๆว่าเอาไว้หลวงพ่อกลับมาก่อนนะครับผมไม่ทราบว่าท่านเก็บไว้ที่ไหนก็ไปหาดูสิอยู่ในห้องท่านนั่นแหละค้นดูดีๆผมไม่กล้าค้นหรอกครับหลวงพ่อท่านไม่ชอบให้ใครไปยุ่มย่ามในห้องส่วนตัวของท่านเขาตอบเลี่ยงไปอีกทางอะไรกันเป็นพระทำไมไม่รู้จักปล่อยวางพระก็เป็นคนนี่ครับที่คนยังไม่ปล่อยวางแล้วจะไปบังคับให้หลวงพ่อปล่อยวางศิษย์ก้นกุฏิกำลังจะหมดความอดทนคุณว่าใครถามยังเอาเรื่องว่าคนที่ไม่ปล่อยวางแล้วบังคับให้พระปล่อยวางนะครับคุณว่าผมหรือนายสมชายคิดในใจว่าเจ้าหมอนี่มันต้องบ้าแน่ๆเราจะต้องบ้าให้มากกว่ามันไม่งั้นเรื่องไม่จบแน่นอนคิดแล้วจึงตอบไปว่าผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ว่าขนไม่ได้ว่าเล็บไม่ได้ว่าฟันไม่ได้ว่าหนังไม่ได้ว่าอะไรทั้งนั้นเกสาโลมานะคะทันตาตาโจตาโจทันตานาขาโลมาเกสาผมไม่ได้ว่าคุณว่าอะไรน่ะบุรุษนั้นถามงงๆตาจับปัญจกกรรมฐานครับเกสาโลมานะคะทันตาตาโจตาโจทันตานาขาโลมาเกสาหลวงพ่อท่านสอนว่านี่เป็นมูลกรรมฐานที่ผู้บวชทุกคนจะต้องพิจารณาเป็นเบื้องต้นปรากฏว่าได้ผลเกินคาดเพราะบุรุษนั้นบอกกับพรรคพวกว่าเฮ้ยพวกเรากลับกันเถอะมาเจอคนบ้าเขาแล้วโบราณท่านสอนว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมากลับโว้ยกลับแม้ผมว่าลูกพี่ก็บ้าแล้วนะยังมาเจอไอ้ที่บ้ายิ่งกว่าบุรุษที่มาด้วยกันพูดขึ้นมึงว่าอะไรนะลูกพี่หันขวับมาทำตาเขียวใส่
เปล่าครับเปล่าผมเพียงแต่จะบอกว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าลูกน้องตอบพลางหัวเราะแห่ๆแล้วใครเป็นฟ้าใครเหนือฟ้าถามอย่างเอาเรื่องแห่ๆผมยังพูดไม่ทันจบครับคือผมจะพูดว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าเหนือฟ้าของฟ้าก็ยังมีลูกพี่ไงล่ะแบบนี้ค่อยฟังขึ้นหน่อยเอาละไปได้พูดจบก็เดินนำพรรคพวกไปยังลานจอดรถนายสมชายมองตามไปพลางคิดในใจว่าคนแบบนี้ก็มีด้วยแต่ก็ยังดีที่คิดมาวัดแต่ถ้ามาวัดเพื่อหาเรื่องกับคนโน้นคนนี้ไม่มาดีกว่าจะได้ไม่บาปพ่อหนุ่มหลวงพ่อท่านจะกลับเมื่อไรสตรีสูงวัยถามหลังจากอ่านข้อความที่ติดไว้หน้าประตูแล้ววันนี้แหละครับแต่คงจะดึกพรุ่งนี้คุณป้าค่อยมาใหม่ดีไหมครับเขาแนะนำแม้เสียดายจริงป้าอยากมาดูมักกะลีผลเขาว่าที่วัดป่ามะม่วงมีต้นมักกะลีผลป้าก็เลยอยากมาดูให้เห็นกับตาอยากรู้ว่าลูกมักกะลีผลสวยเท่าป้าตอนสาวๆไหมพ่อหนุ่มพาป้าไปดูหน่อยสิท่านสมภารไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรป้าอยากดูมักกะลีผลมากกว่าอยากมาดูสมภารคนสูงอายุบอกจุดประสงค์ของการมาป้ารู้ได้ยังไงว่าวัดนี้มีต้นมักกะลีผลผมอยู่มาตั้งนานยังไม่รู้เลยก็เอ็งไปมุดหัวอยู่ที่ไหนล่ะถึงไม่รู้เขาลือกันให้แซดว่าวัดป่ามะม่วงมีต้นไม้ออกลูกเป็นคนเอ็งไปอยู่ที่ไหนถึงไม่รู้งี่เง่านายสมชายถูกประเมินผลว่าเป็นคนงี่เง่าบ้านนั่นแหละงี่เง่าทั้งงี่เง่าทั้งงมงายชายหนุ่มแอบเถียงในใจเพราะถ้าเถียงนอกใจจะถูกตำหนิว่าไร้มารยาทชาติผู้ดีเห็นศิษย์วัดไม่เถียงสตรีสูงวัยจึงย้ำอีกว่าเอ็งไปมุดหัวอยู่ที่ไหนถึงไม่รู้ผมก็อยู่ที่นี่แหละครับแล้วก็ขอยืนยันว่าวัดนี้ไม่มีต้นไม้ที่ออกลูกเป็นคนส่วนมักกะลีผลนั้นเคยมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขาพยายามอธิบายทำไมถึงไม่มีล่ะเพราะเจ้าของเขามาขอคืนไปเขาเอามาฝากไว้ชั่วคราวถ้าป้าอยากดูก็ไปดูได้ที่วัดเขาบอกชื่อวัดที่พระสำริดจำพรรษาอยู่อย่างนั้นหรือแล้วสวยไหมกับป้าใครสวยกว่ากันนายสมชายนึกถึงซากทารกเหี่ยวๆที่นอนขดอยู่ในพานซึ่งนอกจากจะหาความสวยไม่ได้แล้วยังดูน่าเกลียดอีกด้วยจึงตอบสตรีนั้นไปว่าป้าสวยกว่าหน่อยนึงจริงหรือแสดงว่าพ่อหนุ่มตาแหลมถึงได้เห็นป้าสวยกว่าพูดแล้วจะหาว่าคุยตอนป้าสาวๆน่ะสวยอย่าบอกใครมีคนเข้ามาทาบทามจะส่งเข้าประกวดนางงามแต่พ่อของป้าแกหวงลูกสาวไม่ยอมให้ส่งประกวดคงไม่อยากให้ป้านุ่งน้อยห่มน้อยมั้งศิษย์วัดออกความเห็นไม่ใช่ล็อกสมัยนั้นเขานุ่งจงกระเบนกันไม่ได้นุ่งน้อยห่มน้อยเหมือนสมัยนี้หรอกแล้วทำไมพ่อป้าถึงไม่ยอมให้ประกวดล่ะครับถามอย่างนึกสนุกเพราะมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นแววความสวยของสตรีตรงหน้าแกกลัวว่าจะไม่มีคนช่วยทำนาน่ะสิถ้าป้าได้เป็นนางงามป้าก็จะไม่ทำนาอีกให้เสียฟอร์มพ่อแกก็เลยไม่ยอมให้เข้าประกวดป้าก็เลยพลาดโอกาสที่จะเป็นนางงามนั่นสิลูกสาวของเพื่อนพ่อก็เลยได้ไปเขาสวยน้อยกว่าป้าตั้งเยอะใครๆก็พูดอย่างนี้ย่ากลับกันเถอะป่านนี้ปู่บ่นแล้วมั้งเด็กสาวที่มาด้วยบอกผู้เป็นย่าหลานสาวหรือครับนายสมชายถามจ้าหลานสาวคนเดียวของป้าถ้าอยากเห็นป้าตอนสาวๆก็ดูหลานสาวได้ถอดย่ามาทุกอย่างเลยพ่อหนุ่มว่าเหมือนป้าไหมนายสมชายตอบทันทีว่าเหมือนครับเหมือนกันอย่างกับแกะแต่อีกประโยคหนึ่งที่ไม่ได้พูดออกมาคือไม่สวยเลยสักนิดก็เพราะเหมือนย่านี่แหละป้าเห็นจะต้องลานะพ่อหนุ่มจะไปดูมักกะลีผลที่วัดโน้นหน่อยนางหมายถึงวัดที่นายสมชายบอกสตรีสูงอายุกับหลานสาวกลับไปแล้วนายสมชายก็ได้ความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งเขาจะต้องสร้างต้นมักกะลีผลขึ้นมาในวัดเวลามีญาติโยมมาถามจะได้มีให้พวกเขาดู
แบบนี้ก็จะช่วยลดภาระของหลวงพ่อลงไปได้มากเพราะไม่เคยมีวันไหนเลยที่ญาติโยมมาจะไม่ถามถึงเรื่องมรรคผลคิดดังนี้แล้วจึงเดินไปหานายสมชาติที่หอประชุมเพื่อปรึกษาหารือนายสมชาติมาคอยดูแลให้ความสะดวกแก่นักปฏิบัติธรรมที่หอประชุมเจริญชัยรุ่นนี้มีนายแพทย์หนุ่มรูปหล่อมาปฏิบัติด้วยเขาจึงเฝ้าดูแลเอาใจใส่ยิ่งกว่ารุ่นอื่นๆเมื่อมีหนุ่มหน้าตาดีมาเข้าปฏิบัติเขากับนายขุนทองเป็นต้องมีเรื่องผิดใจกันเพราะชายหนุ่มเป็นเหตุแต่เมื่อนายขุนทองมาบวชเป็นพระแล้วเขาก็ไม่มีคู่แข่งกระนั้นก็ยังไม่มีชายหนุ่มคนใดทำท่าว่าจะมาชอบพอเขาก็ได้แต่รอต่อไปสักวันคงจะสมหวังกับเขาบ้างชาติข้าอยากปรึกษาอะไรเองหน่อยศิษย์ก้นกุฏิบอกน้องชายที่ทำว่าจะกลายเป็นน้องสาวมีอะไรจะปรึกษาหนูหรือฮะเรื่องสำคัญหรือเปล่าก็สำคัญเหมือนกันคือข้าคิดจะสร้างต้นมัคคลีผลหรือต้นนารีผลขึ้นมาเองว่าดีไหมสร้างขึ้นมาทำไมล่ะก็ในเมื่อหนูยังไม่รู้ว่าพี่จะสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรแล้วจะให้ตอบว่าดีหรือไม่ดีได้ยังไงน้องชายยังไม่ออกความเห็นอ้าวข้านึกว่าเองรู้เรื่องแล้วเรื่องอะไรล่ะมีเรื่องอะไรที่หนูยังไม่รู้หรือก็เรื่องที่พระสำริดมาขอนารีผลคืนไปแล้วญาติโยมก็มาขอดูจากหลวงพ่อไม่เว้นแต่ละวันทั้งที่ท่านบอกแล้วบอกอีกว่าคืนเจ้าของเขาไปแล้วเมื่อกี้ก็มา2 รายจะมาขอดูข้าเลยเกิดความคิดขึ้นมาว่าเราน่าจะสร้างมันขึ้นมาสักต้นหนึ่งเอ็งว่าดีไหมวิเศษเลยฮะจะได้ช่วยผ่อนแรงหลวงพ่อแม้แต่ว่าพี่จะเอาอะไรมาสร้างล่ะและพี่เคยเห็นต้นนารีผลหรือเปล่าก็นี่แหละที่ข้าจะมาปรึกษาเองละเรามาช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงดีเดี๋ยวขอเวลาหนูคิดก่อนต้นนารีผลหรือมัคคลีผลนี่เหมือนกันหรือเปล่านายสมชาติถามพี่ชายเหมือนกันจะเรียกมัคคลีผลหรือนารีผลก็ได้หลวงพ่อท่านบอกว่าบางครั้งก็เรียกว่ามัคคลีผลนายสมชายตอบมัคคลีผลคือต้นไม้ที่ออกลูกมาเป็นคนใช่ไหมใช่เป็นหญิงสาวโสภาอายุราว15-16 ปีงั้นหนูคิดออกแล้วเราก็ไปหาซื้อตุ๊กตามาแขวนไว้บนต้นไม้เอาต้นมาปรางก็แล้วกันแล้วบอกญาติโยมว่านี่ไงต้นมัคคลีผลนายสมชาติออกความคิดเข้าท่าดีแต่ข้าว่าแขวนต้นมะม่วงดีกว่าเพราะหลวงพ่อท่านบอกว่าต้นมัคคลีผลมีใบคล้ายใบมะม่วงแต่ขนาดใหญ่เท่าใบตองเพราะฉะนั้นเราเอาตุ๊กตาไปแขวนไว้บนต้นมะม่วงน่าจะดีกว่าถ้าหลวงพ่อท่านพูดอย่างนั้นจริงหนูก็เห็นด้วยว่าแต่ว่าพี่จะแขวนทุกต้นเลยหรือมะม่วงวัดเรามีตั้งหลายต้นหนูว่าแขวนต้นเดียวก็พอข้าก็ตั้งใจว่าจะแขวนต้นเดียวเหมือนกันจะได้ไม่เปลืองถ้างั้นเราลงมือกันวันนี้เลยนะเอาต้นที่อยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อก็แล้วกันจะดีหรือเอาต้นไกลๆกุฏิหน่อยไม่ดีหรือหนูกลัวว่าหลวงพ่อท่านจะเล่นงานเรา2 คนน่ะสิคงไม่หรอกเราทำเพราะความหวังดีต่อท่านคงไม่ว่าอะไรดีเสียอีกที่ท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งตอบคำถามญาติโยมให้เสียเวลาทำมาหากินนายสมชายคิดแต่ในทางบวกงั้นก็ตามใจพี่แล้วกันแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นหนูขอสละสิทธินะสละสิทธิ์ที่จะรับผิดขอรับแต่ชอบอย่างเดียวส่วนผิดพี่ช่วยรับไปก็แล้วกันน้องชายพูดป้องกันตัวเองไว้เสร็จสับเรื่องนั้นน่ะข้ารู้แล้วเอ็งนี่ไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเลยนะอยู่วัดมาตั้งนานน่าจะนิสัยดีขึ้นบ้างชายหนุ่มว่าน้องชายเปลี่ยนได้ไงล่ะพี่ถ้าเป็นนิสัยก็พอจะเปลี่ยนได้บ้างแต่นี่มันกลายเป็นสันดานแล้วพี่ไม่เคยได้ยินคนเขาพูดกันหรือว่าสันดานน่ะขุดได้แต่สันดานน่ะขุดไม่ได้เพราะมันซึมซาบซ่านเข้าไปในสายเลือดแล้วเอาละไม่ต้องสาธยายให้มันมากมายเกินไปเป็นอันว่าเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อตุ๊กตากันซื้อที่ตลาดสิงห์บุรีนี่แหละเอามาสัก20 ตัวก็คงพอดูหลายๆขนาดหน่อยคนเป็นพี่สรุปเอาขนาดเดียวพอหลวงพ่อท่านบอกว่ามัคคลีผลมีขนาดเท่ากันหมดไม่ใช่หรือหนูอยากให้ยึดหลักว่า
ต้องเหมือนของจริงให้มากที่สุดเอ็งเคยเห็นของจริงแล้วหรือพี่ชายย้อนถามของจริงตอนสวยๆน่ะยังไม่เคยเห็นแต่ตอนมันเหี่ยวแล้วที่หลวงพี่สำริดมาเอาคืนไปน่ะไม่รู้ท่านจะงกไปทำไมกับอีแค่ซากทารกเหี่ยวๆ2 ตัวนั่นว่าแต่ว่าตุ๊กตาที่เราจะเอาไปแขวนต้นมะม่วงน่ะต้องเอาตัวสวยๆนะเหี่ยวๆอย่างนารีผลหนูไม่เอานะอ้าวก็ไหนเองให้ยึดหลักว่าต้องเหมือนของจริงให้มากที่สุดไงล่ะถ้าสวยก็ไม่เหมือนของจริงน่ะสิพี่ชายขัดคอก็เหมือนตอนสวยๆไม่ใช่เหมือนตอนเหี่ยวๆถึงเราจะไม่เคยเห็นตอนสวยๆก็ให้ยึดคำพูดของหลวงพ่อเพราะสิ่งที่หลวงพ่อพูดนั้นเป็นสัจธรรมท่านไม่เคยพูดอะไรที่ไม่จริงตกลงงั้นหลังเพลเราไปตลาดสิงห์บุรีกันนายสมชายนัดแนะกับน้องร่วมอุทธรณ์หลังจากนั้นจึงคืนนั้นสมภารวัดป่ามะม่วงกลับถึงวัดเมื่อเวลา2 ยามจึงไม่เห็นผลงานที่2 คนพี่น้องร่วมมือกันสร้างสรรค์ขึ้นเมื่อตอนบ่ายเจ้าของบ้านไม่ได้นั่งรถมาส่งท่านแต่ได้ให้คนขับรถมา2 คนเพื่อผลัดเปลี่ยนกันขับหากอีกคนเกิดง่วงนอนส่งท่านแล้วคนรถทั้ง2ก็ตีรถกลับลำพูนตามคำสั่งของเจ้านายวันรุ่งขึ้นท่านพระครูลงรับแขกตามปกติขณะที่ท่านกำลังคุยกับญาติโยมอยู่นั้นก็เห็นนายสมชาติยืนพูดกับโยมผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงเห็นโยมคนนั้นแหงนขึ้นไปดูอะไรบางอย่างแล้วยกมือไหว้ปลกจะว่าไหว้นายสมชาติก็คงไม่ใช่ท่าทางเจ้าหมอนั่นมีพิรุธอย่างไรชอบกลความอยากรู้ทำให้ต้องพึ่งเห็นหนอแล้วท่านก็ได้รู้และได้ยินโยมคนนั้นเดินกลับไปอีกคนก็เดินมาถามนายสมชาติว่าเขาลือกันว่าวัดนี้มีต้นไม้ออกลูกเป็นคนจริงหรือพ่อหนุ่มนางถามนายสมชาติจริงสิฮะนั่นไงห้อยอยู่บนต้นโน่นเขาชี้ขึ้นไปทางยอดมะม่วงโยมคนนั้นมองตามขึ้นไปก็เห็นคนห้อยอยู่ตัวเล็กๆสีชมพูเหมือนตุ๊กตาจึงยกมือขึ้นสาธุพร้อมลำพึงด้วยความปราบปลื้มยินดีเจ้าประคุณเป็นบุญตาที่ได้มาเห็นสาธุขอให้ลูกช้างร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เถิดเจ้าประคุณแล้วก็ยกมือไหว้แล้วไหว้อีกท่านพระครูคิดว่าจะต้องจัดการกับพี่น้อง2 คนนี้โทษฐานที่หลอกลวงประชาชนที่ร้ายไปกว่านั้นคือใช้วัดของท่านเป็นสถานที่ทำการนี่ถ้าเจ้าคณะจังหวัดรู้เข้าท่านเห็นจะต้องเดือดร้อนเป็นแน่ดีไม่ดีท่านอาจจะถูกกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดกับลูกศิษย์หลอกลวงประชาชนแต่จะทำอะไรเป็นการหักหน้าลูกศิษย์ก็ไม่ดีรอให้ญาติโยมกลับไปเสียก่อนค่อยว่ากันดังนั้นท่านจึงสนทนากับญาติโยมต่อไปกระทั่งถึงเวลาอาหารกลางวันไปรับประทานอาหารกันก่อนทานให้มากๆนะใครรับประทานข้าววัดนี้แล้วกลับไปรวยทุกคนท่านพูดยิ้มบรรดาคนอยากรวยจึงพากันกราบท่านแล้วลุกเดินไปยังโรงครัวซึ่งมีอาหารตั้งไว้ให้บริการตนเองตอนค่ำนายแดงถูกท่านพระครูใช้ให้ไปตามนายสมชายกับนายสมชาติขึ้นไปพบคนทั้งสองพอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกราบท่านแล้วจึงพากันนั่งก้มหน้าอยู่เธอ2 คนทำอะไรไว้รู้หรือเปล่าว่าทำให้ฉันเดือดร้อนยังไงล่ะฮะหนูไม่เห็นว่าหลวงพ่อจะต้องเดือดร้อนที่ตรงไหนดีซะอีกที่จะได้ไม่ต้องมานั่งสาธยายให้ญาติโยมฟังอย่างแต่ก่อนนี่เรา2 คนช่วยผ่อนแรงหลวงพ่อนะฮะนายสมชาติพูดแทนพี่ชายค่อนข้างแน่ใจว่าที่ถูกเรียกครั้งนี้จะต้องเนื่องมาจากมรรคลีผลข้อนั้นฉันรู้ว่าเธอ2 คนมีเจตนาดีแต่ฉันไม่ต้องการให้เธอไปหลอกลวงญาติโยมเขาพรุ่งนี้ไปจัดการปลดลงมาให้หมดเอาละกลับไปได้2 พี่น้องมองตากันแล้วต่างก็ก้มลงกราบโดยไม่ได้พูดว่าอะไร
ออกพรรษาและรับกฐินแล้วนายขุนทองก็ลาสิกขาท่านพระครูรู้สึกโล่งใจที่หลานชายไม่ได้กลายเป็นหลานสาวนายขุนทองขออนุญาตกลับไปบ้าน2-3 วันท่านก็อนุญาตวันที่4สาวน้อยนางหนึ่งก็ขึ้นไปหาท่านยังกุฏิชั้นบนท่านออกตกใจและนึกตำหนิในสมชายที่ปล่อยให้มาตุคามขึ้นมายุ่มย่ามในยามวิกาลเพราะขณะนั้นเป็นเวลาทุ่มเศษจึงถามหล่อนว่าโยมเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงขึ้นมาถึงข้างบนอาตมาไม่อนุญาตให้สตรีเพศขึ้นมานอกเสียจากว่ามีโยมผู้ชายขึ้นมาด้วยขอโทษนะขอเชิญลงไปรอข้างล่างมีอะไรเร่งด่วนก็ให้ลูกศิษย์อาตมาขึ้นมาบอกท่านต่อว่าพร้อมเชิญให้ลงไปสาวน้อยยิ้มสดใสใบหน้าไม่สลดลงเลยสักนิดท่านครับคล้ายครับคลาว่ายิ้มอย่างนี้เหมือนใครน้อหากก็นึกไม่ออกเจ้าหล่อนทาปากแดงแป๊ดผมดัดหยิกหยองทรงงูเก่งกองซึ่งกำลังเป็นที่นิยมท่านเกิดอาการหวาดกลัวขึ้นมากลัวว่าหล่อนจะมีพฤติกรรมแบบชีชบาที่ถูกจ้างให้มาทำลายท่านจึงส่งเสียงลงไปข้างล่างสมชายอยู่หรือเปล่าขึ้นมาบนนี้ด่วนแม่สาวน้อยจึงขู่ว่ากลัวหรือเดี๋ยวก็ปล้ำเสียหรอกอย่านะไม่งั้นจะแจ้งตำรวจจับในข้อหาบุกรุกท่านขู่บ้างชรอยท่านจะแสดงอาการกลัวมากเกินไปจนสาวน้อยเกิดความสงสารจึงพูดขึ้นว่าหนูเองแหละลุงอะไรจำขุนทองไม่ได้ซะแล้วพูดพลางหัวเราะคลิกคักเองหรอกหรือขุนทองไปเอาวิกที่ไหนมาใส่ล่ะเล่นเอาข้าตกใจหมดหลวงลุงพูดอย่างโล่งอกที่หล่อนไม่ใช่ผู้หญิงขณะเดียวกันก็รู้สึกหนักอกที่หลานชายกลายเป็นหลานสาวอีกครั้งทำไมเองกลับมาเป็นคนเก่าอีกล่ะท่านถามอ้าวก็หลวงลุงบอกไว้ไม่ใช่หรือว่าหนูจะเกิดเป็นกระเทยชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไหนๆก็เป็นชาติสุดท้ายแล้วต้องเป็นซะให้มันสุดๆไปเลยบทที่39วันแม่แห่งชาติ
บทที่ 46 เทพทองหยดสมภารวัดป่ามะม่วงเดินทางเข้ากรุงเทพพร้อมพระลูกวัดอีก8 รูปเพื่อไปเจริญพระพุทธมนต์ในงานทำบุญวันคล้ายวันเกิดของโยมสุนีซึ่งได้นิมนต์ท่านไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เดือนที่แล้วบ้านโยมสุนีอยู่เลยสนามบินดอนเมืองไปทางทิศตะวันออกนายสมชายขับรถไปตามแผนที่ที่สามีโยมสุนีเขียนไว้ให้และไปถึงก่อนเวลาเจริญพระพุทธมนต์ประมาณ30 นาทีนิมนต์หลวงพ่อค่ะนิมนต์ข้างในเลยโยมสุนีออกมาต้อนรับและนิมนต์ท่านพระครูพร้อมพระภิกษุอีก8 รูปเข้าไปในบ้านแม้เจ๊สวยจังยังกะสาวอายุ20 ต้นนายสมชายออกปากชมโยมสุนีซึ่งอยู่ในชุดไหมไทยสีฟ้าอ่อนถึงกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เมื่อได้รับคำชมวันนี้กี่ขวบแล้วล่ะท่านพระครูเย้าบ้างนึกเห็นภาพเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ซุกซนเสียยิ่งกว่าเด็กผู้ชายตัวโตๆหลวงพ่ออายุเท่าไรล่ะทำไมต้องย้อนถามอาตมาด้วยเพราะหนูเคยบอกว่าถ้าหลวงพ่ออายุเท่าไรก็เอา10 ลบที่เหลือเป็นอายุหนูท่านพระครูคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงพูดขึ้นว่าอ้าวนี่50แล้วหรือเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะอาตมายังนึกเห็นภาพผู้หญิงจอมแก่นที่ปีนขึ้นไปนั่งบนยอดไม้เพื่อซุ่มดูเครื่องบินญี่ปุ่นมาทิ้งระเบิดแก่นจริงๆนะโยมน่ะหนูก็เห็นหลวงพ่อนอนให้เตี่ยกับแม่หนูป้อนยาเมื่อไม่นานมานี้เองเหมือนกันนิมนต์เข้าไปบ้านเถอะค่ะเดี๋ยวจะได้คุยต่อท่านพระครูจึงเดินนำหน้าพระลูกวัดเข้าไปในบ้านนั่งบนอาสนะเรียบร้อยแล้วโยมสุนีจึงพาลูกชายและญาติมิตรมากราบท่านเจ๊ใหญ่ก็มาร่วมงานทำบุญวันคล้ายวันเกิดของน้องสาวด้วยโยมเจ๊ใหญ่สบายดีหรือท่านทักทายพี่สาวคนโตของโยมสุนีที่น้องๆพากันเรียกว่าเจ๊ใหญ่สตรีวัย60 เศษผู้นี้เคยหุงข้าวให้ท่านกินสมัยเมื่อท่านไปนอนป่วยอยู่ในกระท่อมของหมอจีนผู้ใจบุญที่ช่วยชีวิตท่านไว้นายหมั่นแท้ตั้งเป็นชื่อของหมอจีนคนนั้นคนที่ท่านจะระลึกนึกถึงบุญคุณของเขาไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่สบายดีจ้าหลวงพ่อคงงานยุ่งมากสินะได้ข่าวว่าคนพากันไปเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วงกันมากเหลือเกินฉันเสียอีกที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยสักครั้งเมื่อไรจะไปละโยมอาตมาจะได้มีโอกาสทดแทนบุญคุณของโยมบ้างอาตมาไม่ลืมหรอกนะที่โยมเคยหุงข้าวให้อาตมากินเมื่อหลาย10 ปีก่อนโน้นนี่โยมสาโรจน์ไปไหนล่ะท่านถามถึงสามีของโยมสุนีเดี๋ยวคงลงมาค่ะหนูกลุ้มใจกับเขาจังไม่รู้จะทำยังไงไปกลุ้มใจกับเขาทำไมล่ะหรือว่ากลัวเขาจะไปมีคนอื่นถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะโยมจะได้มาช่วยกันทำมาหากินภิกษุวัยใกล้60พูดยิ้มอย่างเฮียนะหรือจะมีคนอื่นหนูเห็นเขาทำงานงกทั้งวันทั้งคืนจะมีเวลาที่ไหนไปมีคนอื่นแต่ถึงจะมีหนูก็ไม่สนใจหรอกค่ะหลวงพ่อแต่ที่หนูกลุ้มใจก็คือเฮียเขาไม่ศรัทธาพระพูดให้ตรงกว่านั้นก็คือเฮียเขาเกลียดพระไม่นับถือพระสงฆ์องค์เจ้าหนูเลยกลุ้มใจกลัวว่าเขาจะตกนรกไม่ตกหรอกโยมอาตมาไม่ตำหนิโยมสาโรจน์เพราะอาตมาเองก็เคยเกลียดพระมาก่อนแต่อย่าลืมนะมันเป็นกฎแห่งกรรมเกลียดสิ่งไหนเจอสิ่งนั้นอาตมาเกลียดพระเลยต้องมาเป็นพระแปลว่าอีกหน่อยเฮียเขาจะต้องมาบวชเป็นพระหรือคะเจสุนีถามหากสามีไปบวชเธอจะดีใจมากแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องบวชที่วัดป่ามะม่วงเพราะถ้าไปบวชที่วัดอื่นอาจจะเกลียดพระหนักขึ้นกว่าเดิมก็ได้ไม่ต้องถึงกับบวชหรอกโยมอาตมาจะทำให้เขาหายเกลียดพระโดยไม่ต้องบวชเอาละเอาไว้เป็นหน้าที่ของอาตมาที่จะเปลี่ยนเขาลำพังโยมเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอก
พวกบ้านของโยมเขามีภูมิหลังคล้ายๆกับอาตมาคือเคยพบแต่พระไม่ดีแต่พูดก็พูดเถอะพระที่ดีๆปัจจุบันก็หายากเหลือเกินอาตมากล้าพูดได้เลยว่าคนที่มาบวชแล้วไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้เจริญพระกรรมฐานรับรองว่าเอาดีไม่ได้ในอนาคตพระสงฆ์องค์เจ้าเขาจะไม่นิยมปฏิบัติธรรมกันแล้วแต่จะแข่งขันกันสะสมเงินทองแข่งบารมีกันด้วยรถเบนซ์แล้วก็อยากได้สมณศักดิ์อยากเป็นใหญ่เป็นโตแข่งกับคฤหัสถ์บ้างก็ถึงกับหลอกลวงโลกหวังเอาลาภแต่ก่อนมีแต่คฤหัสถ์เท่านั้นที่คอร์รัปชันแต่เดี๋ยวนี้มีพระคอร์รัปชันแล้วและจะเพิ่มจำนวนขึ้นจนน่าใจหายญาติโยมที่ไม่เข้าใจก็จะพากันเลิกนับถือพระเลิกทำบุญทำทานเพราะไม่ศรัทธาในพระศาสนาอีกต่อไปสามีโยมสุนีลงมาจากชั้นบนตรงเข้ามากราบท่านพระครูอย่างไม่เต็มใจนักเพราะมีอคติต่อพระเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสมภารวัดป่ามะม่วงมองหน้าบุรุษผู้อ่อนวัยกว่าท่านราว10 ปีร่ายคาถามหานิยมของสมเด็จโตเมตตาคุณังอรหังเมตตา3จบอย่างรวดเร็วแล้วจึงคุยต่อนายสาโรจน์ได้สัมผัสพลังเมตตาจากท่านก็คลายความเกลียดพระลงครึ่งหนึ่งนั่งฟังท่านสนทนากับภรรยาและญาติมิตรด้วยความสนใจกระทั่งได้เวลาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ครั้นพระภิกษุสงฆ์จากวัดป่ามะม่วงเจริญพระพุทธมนต์จบลงซึ่งใช้เวลาประมาณ30 นาทีญาติโยมก็ช่วยกันถวายภัตตาหารนายสาโรจน์กุลีกุจอเข้ามาช่วยประเคนเพราะรู้สึกเอิบอิ่มใจอย่างไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อนยิ่งไปกว่านั้นเขายังได้นำเงินส่วนตัวมาใส่ซองถวายพระภิกษุสงฆ์ทั้ง9 รูปแยกต่างหากจากที่ภรรยาได้จัดเตรียมไว้และยังใส่ซองถวายท่านพระครูเป็นพิเศษอีก 5,000 บาทเพื่อเป็นค่าอาหารของผู้มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามะม่วงก่อนลาเจ้าภาพกลับท่านพระครูมองไปยังภาพถ่ายของโยมหมั่นซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับโต๊ะหมู่บูชาพูดในใจว่าโยมหมั่นอาตมาตอบแทนบุญคุณโยมหมั่นด้วยการทำให้ลูกเขยของโยมหายเกลียดพระลูกเขยของโยมเขาเป็นคนดีรักลูกรักเมียและขยันทำมาหากินอีกหน่อยโยมสุนีจะกลายเพศเป็นเศรษฐีเพราะมีสามีขยันลูกเขยโยมคนนี้เขาขยันมากขยันไม่มีใครเทียบเทียมได้ในอนาคตเขาจะทำงานจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตหลวงพ่อครับผมขออะไรหลวงพ่อสักอย่างหนึ่งจะได้ไหมครับนายสาโรจน์ถามขณะมาส่งท่านพระครูที่รถโยมจะขออะไรถ้าให้ได้อาตมาก็ไม่ขัดข้องหลวงพ่อให้ได้แน่นอนครับเว้นเสียแต่จะไม่ให้ต้องให้สิถ้าให้ได้อาตมาจะไม่ให้ได้อย่างไรโยมจะขออะไรล่ะท่านถามอีกคือผมจะขอว่าให้หลวงพ่อมางานทำบุญวันเกิดของโยมสุนีทุกปีได้ไหมครับผมตั้งใจว่าจะจัดงานทำบุญวันเกิดให้เขาทุกปีถ้าอาตมาไม่อาพาธเจ็บป่วยหรือติดธุระอะไรก็จะมาเว้นเสียแต่มีเหตุขัดข้องมาไม่ได้จริงๆท่านพระครูรับปากเพราะเห็นว่าพอจะสงเคราะห์ได้อย่างน้อยก็เท่ากับได้มาอุทิศส่วนกุศลให้กับโยมหมั่นหมอจีนที่ช่วยชีวิตท่านไว้เมื่อเกือบ40 ปีมาแล้วขอบคุณครับที่หลวงพ่อรับปากเขาประนมมือไหว้ไม่รบกวนหลวงพ่อมากไปหน่อยหรือเฮียโยมสุนีพูดอย่างเกรงใจเพราะรู้ว่าท่านมีภารกิจที่ต้องทำอีกมากมายไม่เป็นไรนานทีปีหนถึงจะรบกวนท่านสักครั้งเฮียจะได้มีโอกาสทำบุญทุกปีไงล่ะเขาบอกภรรยางั้นก็ตามใจเฮียแล้วกันหนูต้องขอบคุณหลวงพ่อที่เมตตาแล้วหนูจะไปเข้ากรรมฐานค่ะเจ้าของวันเกิดให้สัญญาฉันจะพยายามไปกับสุนีเขาเจ้าหลวงพ่อเจ๊ใหญ่พูดบ้างแล้วโยมสาโรจน์ล่ะไปกับโยมสุนีนะคงไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อถ้าไปพร้อมกันทั้ง2 คนเดี๋ยวจะไม่มีใครดูแลร้านให้สุนีเข้าไปก่อนก็แล้วกันบุรุษวัยเดียวกับภรรยาพูดบ่ายเบี่ยงแท้จริงเขาห่วงงานไม่อยากทิ้งงานไปแม้แต่วันเดียวหลวงพ่อคะ
ภรรยาทำบุญแล้วสามีจะได้ด้วยหรือเปล่าคะโยมสุนีถามว่ากันตามหลักการแล้วไม่ได้เพราะทำกรรมแทนกันไม่ได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันสมมุติว่าโยมใส่น้ำหอมแต่โยมสาโรจน์ไม่ได้ใส่แล้วโยมคิดว่าโยมสาโรจน์จะหอมเหมือนกับโยมหรือเปล่าจะหอมได้ยังไงล่ะคะหลวงพ่อคนไหนใส่คนนั้นก็หอมใครไม่ได้ใส่ก็ไม่หอมหนูพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมคะนั่นแหละการทำบุญก็เหมือนกันใครทำใครได้จริงอยู่บางครั้งเราก็ทำบุญอุทิศให้กันได้แต่ก็เหมือนกับเราไปอาศัยข้าวเขากินจะกินของเขาทั้งปีทั้งชาติก็ไม่ได้ต้องหาของเรากินเองถึงจะถูกเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังพึ่งบุญจากคนอื่นเท่านั้นต้องสร้างบุญของเราเองด้วยนะโยมนะท่านหันมาพูดกับโยมสาโรจน์ครับหลวงพ่อต่อไปนี้ผมจะสร้างบุญกับหลวงพ่อทุกปีด้วยการนิมนต์หลวงพ่อมางานทำบุญวันเกิดของสุนีแต่จะให้ไปเข้ากรรมฐานผมคงไปไม่ได้เพราะทิ้งงานไม่ได้จริงๆคนรักงานเท่าชีวิตกราบเรียนตามตรงข้อนั้นอาตมารู้โยมสุนีจำคำของอาตมาไว้นะว่าพวกบ้านของโยมจะทำงานไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตโดยไม่ยอมหยุดพักผ่อนไม่ดีหรือครับหลวงพ่อคนที่ทำงานจนวันสุดท้ายของชีวิตหรือพูดตรงๆก็คือทำงานจนวันตายผมว่าดีนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินให้โรงพยาบาลเขาออกความเห็นหลวงพ่อฟังเฮียเขาพูดนะเขาเป็นคนยอดงกเลยเพราะนอกจากงกงานแล้วยังงกเงินอีกด้วยจะไม่ยอมเสียเงินให้โรงพยาบาลเลยหลวงพ่อเคยเห็นคนงกอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่าคะผมยึดคำขวัญของจอมพลสฤษดิ์ครับงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขเราอยากมีความสุขก็ต้องมีเงินเยอะๆจะมีเงินเยอะๆได้ก็ต้องทำงานเยอะๆชีวิตผมจึงมีแต่งานกับเงินนายสาโรจน์เสนอปรัชญาชีวิตของตนท่านพระครูจึงประนีประนอมด้วยการพูดกับโยมสุนีว่าเอาละโยมต้องเชื่อโยมสาโรจน์เพราะเขาเป็นผู้นำต้องยึดคำขวัญของจอมพลป.เชื่อผู้นำชาติเจริญอาตมาขอทำนายว่าโยมสาโรจน์จะเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานอันเป็นความเจริญทางโลกส่วนโยมจะเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมในทางโลกสามีช่วยเราได้แต่ในทางธรรมเราต้องสร้างเองทำเองแล้วพูดกับโยมสาโรจน์ว่าถ้าโยมอยากเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมก็ต้องไปเข้ากรรมฐานวัดป่ามะม่วงยินดีต้อนรับจะไปเมื่อไรก็เชิญผมขอเจริญทางโลกอย่างเดียวก็พอครับให้สุนีเขาเจริญทั้งสองอย่างก็แล้วกันคนรักเมียเท่ากับรักงานกราบเรียนจะเอาอย่างนั้นก็ได้เอาละอาตมาเห็นจะต้องลาจากนั้นท่านจึงขึ้นไปนั่งคู่กับนายสมชายทางด้านหน้าส่วนพระภิกษุอีก8 รูปนั่งด้านหลังเมื่อท่านพระครูเข้ามายังหอประชุมเจริญชัยเพื่อสอบอารมณ์ให้แก่ผู้ปฏิบัติธรรมครูใหญ่คนที่ถามหากุฏินายห้างทองหยดเมื่อคืนวานก็ได้เข้ามารายงานด้วยหน้าตาเคร่งเครียดว่าหลวงพ่อครับผมเห็นภาพถ่ายของนายทองหยดอยู่ที่เมนเขาตายไปหลายปีแล้วนี่ครับแล้วทำไมถึงมาเสิร์ฟน้ำชากาแฟพวกผมได้พวกผมกลัวกันมากครับครูใหญ่กลัวอะไรล่ะกลัวผีนายทองหยดครับครูใหญ่อีกคนตอบอีกคนจึงเสริมว่าผมเพิ่งประจักษ์เดี๋ยวนี้เองว่าผีวัดป่ามะม่วงดุเหลือเกินขนาดพวกเรามาสร้างบุญสร้างกุศลก็ยังมาหลอกหลอนได้ผมได้ยินมาว่าผีจะกลัวพระและไม่กล้าเข้าวัดแต่ผีนายทองหยดมาหลอกถึงในวัดทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะนายห้างทองหยดไม่ได้เป็นผีนะสิถ้าเป็นผีจะมาเสิร์ฟน้ำชากาแฟได้หรือแถมยังสวมชุดขาวเหมือนพวกโยมอีกด้วยใช่ไหมเล่าท่านพูดเพราะรู้ที่รู้เพราะเห็นก็คนตายไปแล้วถ้าไม่เรียกผีแล้วจะเรียกว่าอะไรครับครูใหญ่คนที่นั่งหลังสุดถามขึ้นเรียกเทพสิอาตมากำลังจะบอกว่า
นายห้างทองหยดไปเกิดเป็นเทพถ้าเป็นผีก็ต้องตาโบแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกพวกโยมใช่ไหมแล้วพวกโยมก็ต้องเป็นไข้หัวโกรนไปตามๆกันอยากเป็นอย่างนั้นไหมเล่าไม่อยากครับทุกคนตอบอย่างพร้อมเพรียงกันเทพคือเทวดาใช่ไหมครับหลวงพ่อคราวนี้คนถามเป็นบาทหลวงจากราชบุรีมีนามว่าศักดิ์ชัยถูกแล้วเทพก็คือเทวดาซึ่งมีอยู่6ชั้นด้วยกันถ้าเหนือชั้นเทพไปก็เป็นชั้นพรหมซึ่งมี20ชั้นเป็นชั้นของรูปพรหม16อรูปพรหม4ส่วนพวกเทพหรือเทวดาเป็นชั้นกามาวจรคือยังเวียนว่ายอยู่ในกามมีความปรารถนาในกามคุณ5ได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสส่วนชั้นพรหมเป็นชั้นที่ละกามคุณ5ได้แล้วผู้ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ต้องเกิดในภูมิใดภูมิหนึ่งใน31ภูมิซึ่งจะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตก็ได้ท่านพระครูอธิบายไม่ใช่26ภูมิหรือครับเพราะชั้นเทพมี6ชั้นชั้นพรหมมี20รวมกันน่าจะเป็น26บาทหลวงศักดิ์ชัยแย้งท่านพระครูจึงอธิบายว่าอีก5รูปที่อาตมาไม่ได้กล่าวถึงก็คือมนุษย์เดรัจฉานอสุรกายเปรตและนรกมนุษย์จัดเป็นสุขติภูมิเช่นเดียวกับเทพและพรหมสุขติภูมิจึงมีทั้งหมด27ส่วนอีก4ภูมิที่เหลือจัดเป็นทุกขติภูมิศาสนาพุทธสอนไม่เหมือนศาสนาคริสต์เลยนะครับผมสงสัยจังเลยว่าทำไมแต่ละศาสนาจึงสอนไม่เหมือนกันเก็บความสงสัยไว้ก่อนขอให้ตั้งใจปฏิบัติแล้วความสงสัยก็จะหายไปเองเมื่อไรที่เข้าถึงสัจธรรมเมื่อนั้นก็จะหายสงสัยการเข้าถึงสัจธรรมเข้าได้ด้วยการปฏิบัติเอาละแล้วโยมจะพบคำตอบด้วยตัวเองท่านรู้ว่าบาทหลวงผู้นี้บำเพ็ญบารมีมามากพอที่จะได้ดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้และจะได้ที่วัดป่ามะม่วงแห่งนี้ส่วนครูใหญ่ทั้งหลายนั้นยังไม่มีผู้ใดบารมีแก่กล้าพอจึงต้องรอให้ถึงเวลาเสียก่อนหลวงพ่อครับเทพก็มาปรากฏตัวให้มนุษย์เห็นได้หรือครับที่หลวงพ่อบอกว่านายทองหยดเป็นเทพทำไมเขาไม่อยู่บนสวรรค์ทำไมยังมาวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์ครูใหญ่คนหนึ่งถามขึ้นเพราะเขาต้องการสร้างบารมีให้แก่กล้ายิ่งขึ้นปกติพวกเทพจะไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์ในคัมภีร์กล่าวไว้ว่ากลิ่นตัวมนุษย์นั้นย่อมปรากฏแก่พวกเทพเหมือนซากศพนายห้างทองหยดคงอยากได้บุญมากจึงทนเหม็นกลิ่นตัวของโยมมาช่วยเสิร์ฟน้ำชากาแฟอาจจะหอมกลิ่นศีลของพวกผมก็ได้ครับหลวงพ่อเรียกนายทองหยดว่านายห้างเขาเป็นนายห้างขายยาหรือครับครูใหญ่คนที่เป็นหัวหน้าถามไม่ได้เป็นนายห้างขายยาเขามีกิจการหลายอย่างมีโรงน้ำแข็งโรงสีข้าวโรงเลื่อยใครๆเรียกเขาว่านายห้างอาตมาก็เรียกตามเขานายห้างเขามีอุปการะคุณต่อวัดป่ามะม่วงมากตอนโบสถ์หลังเก่าพังเขาก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงมาช่วยสร้างหลังใหม่ให้ท่านพระครูพูดถึงความดีของนายห้างผู้ล่วงลับศาลาสวดพระอภิธรรมศพเขาก็เป็นคนสร้างใช่ไหมครับคุณนายพานพบภรรยาของนายห้างสร้างเป็นอนุสรณ์ให้สามีตอนสร้างยังมาปรึกษาอาตมาว่าจะเอาชื่อใครขึ้นก่อนอาตมาก็บอกให้เขาไปคิดเองในที่สุดก็เอาชื่อสามีขึ้นก่อนท่านมิได้เล่าถึงสาเหตุที่ทำให้คุณนายพานพบต้องการเอาชื่อตัวเองนำหน้าชื่อสามีเอาละใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการปฏิบัติก็ถามได้ประเดี๋ยวจะได้แยกย้ายกันไปพักผ่อนใครยังไม่ง่วงก็ให้เดิน1 ชั่วโมงนั่งอีก1 ชั่วโมงแล้วค่อยนอนหรือจะเดิน2นั่ง2ก็ได้บรรดาครูใหญ่พากันโวยวายว่าหลวงพ่อครับแค่นั่งชั่วโมงเดียวก็แทบไม่ไหวถ้าให้นั่ง2 ชั่วโมงพวกผมคงต้องเข้าเมนตามนายห้างไปแน่เลยไม่ดีหรือจะได้ช่วยกันเสิร์ฟน้ำชากาแฟผู้มาเข้ากรรมฐานนายห้างจะได้มีผู้ช่วยท่านพระครูถามยิ้มพวกผมยังไม่อยากสร้างบารมียิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรอกครับหลวงพ่อขอรับใช้ชาติไปก่อน
ผลการสอบอารมณ์ปรากฏว่าบรรดาครูใหญ่ทั้งหลายไม่มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติอาจเป็นเพราะยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรชีวิตต่อไปอีกนานเมื่อสำรวจตรวจตาดูสภาวะจิตของแต่ละคนแล้วพบว่าส่วนใหญ่พากันห่วงงานห่วงตำแหน่งห่วงบุตรภรรยาและทรัพย์สมบัติจิตใจยังไม่ปลอดโปร่งไม่ปล่อยวางจึงมิอาจเข้าใกล้อมตะธรรมได้ตรงข้ามกับบาทหลวงซึ่งแม้จะมิได้เป็นชาวพุทธแต่มีความตั้งใจในการปฏิบัติรู้จักปล่อยวางภาระหน้าที่ไว้ชั่วคราวยิ่งไปกว่านั้นการประพฤติตนเป็นนักพรตก็ช่วยเอื้ออำนวยให้การปฏิบัติคล่องตัวและก้าวหน้าอย่างรวดเร็วดังนั้นเมื่อท่านพระครูสอบอารมณ์ให้เขาเสร็จสิ้นลงจึงบอกเขาว่าบาทหลวงปฏิบัติได้ก้าวหน้ามากเอาละกลับที่พักไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ให้เดินจงกรม2 ชั่วโมงนั่งอีก2 ชั่วโมงแล้วค่อยนอนทำได้หรือเปล่าได้ครับบาทหลวงศักดิ์ชัยรับคำหนักแน่นบรรดาครูใหญ่เมื่อได้ยินท่านพระครูสั่งบาทหลวงต่างพากันสงสารคิดว่าเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเจตนาจะแกล้งคนต่างศาสนาความที่เป็นชาวพุทธแต่ในนามทำให้พวกเขาคิดเช่นนั้นโปรดติดตามในตอนต่อไป สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเตวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมันติมาแล้วเนอะปีปานาอาสัทธานักศิลนักบุญทั้งหลายมาแล้วมาแข่มเลี้ยวอะไรมาเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตู้เจ้าเทศนาธรรมมาแข่มเลี้ยวมาแข่มเลี้ยวมาถึงบ้านมาถึงเรือนมาถึงที่นอนมาถึงในมุ้งมาถึงเสาไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงผู้ที่ผู้ตางเสียงตุเจ้าประกาศธรรมโดยที่บ่ต้องมีขันเข้าตอกดอกไม้บ่ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวอาบน้ำบีบผมตาแป้งอย่างสักอย่างอยู่อย่างสบายเพียงแต่ตั้งใจฟังเท่านั้นแล้วจะได้เกิดความรู้ความเข้าใจเรื่องธรรมะตุลุงเคยเล่ามาหลายครั้งเพื่อจะย้ำความเข้าใจเป็นเชื้อใดคนเฮาจะต้องฟังธรรมเพราะว่าค
คนเอานี้มันเป็นไปได้หลายอย่าง อยากจะให้คนได้เป็นคนลูกก็ได้เป็นลูกพ่อก็ได้เป็นพ่อแม่ก็ได้เป็นแม่หัวหน้าก็ได้เป็นหัวหน้าแต่ลูกน้องก็คือเป็นลูกน้องแต่เป็นกำนันก็คือเป็นกำนันแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ผู้ใหญ่บ้านแต่บ่คือได้เป็นอย่างอื่นถ้าเอาเป็นอย่างอื่นไปนั้นมันเป็นบัดแท้เป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนบัดแท้ไปเป็นอย่างอื่นไปเป็นครูก็ครูบัดแท้เพราะว่าได้เอาธรรมะมาใส่ใจธรรมะจะเกิดขึ้นโดยการฟังที่ในพุทธภาษาบาลีว่าสุตตมยปัญญาหรือความรู้จะเกิดจากการฟังการพอการได้ยินแล้วเก็บมาสอนคิดสอนใจตัวของไปของมันแล้วคนเราจะได้ได้เป็นอย่างอื่นดังที่เคยแสดงมาเพื่อย้ำความเข้าใจจ้างก็เป็นจ้างอย่างเดิมจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วมันจะมีกระจื้ออันน่ะอย่างแมวเนี่ยจะมีกระจื้อห้องแมวเป็นหนูก็มีหมูนี้มีกระจื้อแต่พฤติกรรมบ่มีแต่คนเอานี่เป็นคนแต่มีพฤติกรรมเหมือนอย่างอื่นได้เช่นเป็นวอกเนี่ยคือสลิดอย่างวอกมามีบุญคุณกับไผเป็นวอกได้ยังไงอย่างที่โบราณเพิ่นว่าบักแตงเข้ามือวอกบักแตงเข้าองค์มือวอกเนี่ยคือได้อย่างมาแล้วบ่ยอมแบ่งให้ไผทำงานต่อยกันแต่บากพุดแห่งเก้าเท่ากันพอได้รับเงินมาเอาหนี้ให้แซบบ่แบ่งสันปันส่วนให้หมู่เดียวกันที่เขาว่าบักแตงเข้าองค์มือวอกบางทีมีการมีงานขอโทษเถอะคนใดคนหนึ่งถึงแก่กรรมลงไปแล้วมีเพื่อนมีฝูงมีพี่มีน้องเอาสตางค์ไปหอมพอมันได้สตางค์แล้วมันบ่เอาไปไว้ที่ในหีบในตู้สักคำมันเอาเชิดไปเหี่ยเอาเป็นของมันไปเหี่ยเพิ่นหอมมาหน้าที่จะเอาช่วยกันในงานถึงแก่กรรมบ่เอาสักคำเอาไปใส่กระเป๋ามันเหี่ยบ่รู้ไผได้จ่ายสักคนบางทีนะเพิ่นถามว่าโอ้งานแก่กรรมคนเฒ่าวันนั้นยังบ่ไปเขาไปกะค่ายังสตางค์ไปหอมอยู่ลูกหอมที่ไผหอมที่หมอน้ำหมอนี่โอ้ผมเป็นยังไงบ้านนี้แถมซ้ำบัดแต่งเข้ามือวอก เอาไว้กินในคนเดียวอันนี้เป็นห้องว่าคนเป็นวอกคนเป็นหมูก็ได้กินแล้วนอนแล้วกินแล้วยังหมูป่ะบรรยากาศงานเนี่ยคนขี้ค้านเพราะฉะนั้นคนเอามีความจำเป็นที่จะต้องมีคุณธรรมเพื่อจะให้ความเป็นคนเกิดขึ้นอยู่กับตัวบางทีอยู่บดายของห้องให้หมามันเป็นอย่างไรคนเป็นหมาเฮาเจ้าตัวเก่าก็มีครบเจ้าตัวเก่าก็มีบ่รู้จักคุณพ่อคุณแม่ด่าพ่อด่าแม่ค่ำพ่อค่ำแม่อันเนี้ยคือคนเป็นหมาบัดใจไอ้หมาบดายนะบัดจัดหมาแล้วก่อนเชื้อหมาจัดหมาอันนี้คนเป็นหมาบัดอยากจะให้คนได้เป็นหมูบัดใครเป็นหมาบัดอยากให้คนเป็นวอกเพราะฉะนั้นตุลุงจึงได้นำเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนามาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังเพื่อเอาจะได้เป็นคนอย่างเก่าอย่างเดิมโดยมีจริยธรรมและคุณธรรมขอพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่าไปฟังเบื่อฟังหน่ายเถอะเนอะประเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่ามีอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆฟังตัวก็มี
ขนาดเพิ่นจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์ก็มีที่ฟังวิทยุของสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาภายใต้การนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพออกอากาศประกาศให้คนได้ฟังเทศน์วันดีคืนดีเอาใบประกาศมาฮื้อตุลุงว่าฮื้อแต่งตั้งฮื้อตุลุงเป็นนักเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนโรงนามของต้านเลยเพื่อฮื้อความไว้วางใจกับตุลุงคือตุลุงนำเอาธรรมะในพระพุทธศาสนาเผยแพร่บัดเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนเข้าวัดเข้าวาขึ้นมาตุเจ้าพระนายก็ตื่นตัวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่บักกล้าประพฤติปฏิบัตินอกเหตุนอกหอยบักกล้าทำตัวนึกเป็นลูกจ้างของชาวบ้านประพฤติอยู่ในศีลในธรรมนักขึ้นวันเข้าวสาบอกว่าวัดใดคนล้นวัดฟังธรรมนักขึ้นนอนวัดนักขึ้นเป็นข่าวที่น่าอนุโมทนาสาธุการเพราะฉะนั้นคนเฮาจำเป็นที่จะต้องฟังธรรมเพื่อนำไปปฏิบัติให้เป็นคนบ่ให้ได้เป็นวอกเป็นหมูเป็นหมาลาบลาเป็นควายก็ได้คือยอมเพื่อเปิ้นเต็กตัวเก่าเป็นทาสของเปิ้นตลอดเวลาเป็นงัวก็ได้งัวสันหลังวากมีความผิดและปกปิดไว้หัวเปิ้นหูแมงงนตอมที่ไหนที่เบาบุงหูนึกว่าจะมาตอมหลังตัวเก่าเป็นงัวก็ได้เป็นควายก็ได้เป็นนกก็ได้คนเหล่านี้คือเป็นนกสองหัวกล้าเอากรรมที่หนึ่งไปว่าที่หนึ่งเอากรรมที่หนึ่งไปว่าที่หนึ่งเป็นนกสองหัวเป็นอันยังก็ได้เป็นกวางก็ได้เป็นฟานก็ได้ที่เขาว่าฟานตื่นขี้เมนขี้ตัวเก่าเป็นหน้าแห่ตาแห่งูนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นใครฟังใกล้ฟังนายฟังเบื่อเตื้อท่านทั้งหลายคืนมุ่งสถานีวิทยุพุทธศาสนาประกาศธรรมไผ่ที่นอนบ่หลับอยู่เวรอยู่ยามบ่ฟังเพลงฟังธรรมะบัณฑิตนักปราชญ์ในจังหวัดเชียงใหม่เกิดขึ้นนักด็อกเตอร์เกิดขึ้นนักตุลุงนอนบ่หลับตุลุงก็เปิดฟังว่าโอ้ตุเจ้าเฮาบัดเดียวไม่ใช่ธรรมดาเนอะมีท่านพระครูปริยัติวัดฝ่ายหินเป็นต้นด็อกเตอร์นำเอาพระสงฆ์พระเจ้าประกาศธรรมขึ้นหุ่งปุ้นท่านพระมหาแสวงวัดพระบรมธาตุจำตองประวันวิตกต่อความบัดได้หลับบัดได้นอนประกาศธรรมะขึ้นหุ่งเป็นที่ยกย่องสรรเสริญหน้าอินดูหน้าเคารพนับถืออันนี้ยกว่าเป็นต้นมาได้มีแถมนักอยู่หลายรูปหลายองค์เป็นบัณฑิตแต่มีความเข้าใจในธรรมะธรรมโมนักประกาศธรรมหัวพอออกไม่ออกจะบ่ได้ไอ้หยังวันนี้จะเอากรรมว่าคนเนี้ยยังบ่สำเร็จเพราะไอ้หยังมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายในทางพระพุทธศาสนาว่ามีธรรมอยู่5ข้อ1ฉันทะคือความพอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจมีลูกเป็นต้น2ปองร้ายผู้อื่นเรียกว่าพยาบาท3จิตที่หดหู่เคลิบเคลิ้มเลือกถิ่นมิทะ4จิตใจที่ฟุ้งซ่านและรำคาญอุทุจจะกุกุจจะ5ความลังเลไม่ตกลงใจได้เรียกว่าถีนมิทะเขาครอบงำ5อย่างเนี้ยคนเอาเนี่ยอย่างบ่สำเร็จ
ตุลุงจะขอเมตตาเวลากับท่านผู้ฟังทั้งหลายอธิบายเรื่องนิวรณ์ทั้งห้าคือท่านทั้งหลายฟังเป็นข้อไปบางข้อก็จะย้ำได้หลายวันอยู่เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปนิวรณ์แปลว่าทำอันกั้นจิตบ่ฮื้อบรรลุความดีเหมือนกับเปิ้นตึดน้ำบ่ฮื้อไหลไปที่ไหนอันนี้มันบ่ใช่กั้นน้ำกั้นถนนหนทางเป็นกั้นใจคนเฮียนก็บ่สำเร็จแต่งงานเอาผัวเอาเมียกันก็บ่สำเร็จบ่ได้กี่วันก็ละกันแปลงกันทำงานที่ไหนก็เปิ้นก็บ่สำเร็จเพราะทำ5ประการนี้กั้นจิตไว้กั้นใจไว้บวชก็บวชบ่เหมือนเพราะว่าทำนิวรณ์ธรรมนี่ไปกั้นใจไว้เป็นไอ้หยังก็บ่เหมือนบ่สำเร็จสักอย่างเพราะว่าทำ5ประการนี้ไปกั้นไว้หมดพระพุทธเจ้าได้ค้นคิดแล้วในที่สุดพระองค์จึงได้สำเร็จเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณศาสดาจารย์ต่างๆในโลกนี้มีเปเลอะครูบาอาจารย์มีเปเลอะศาสนามีเปเลอะแต่เป็นศาสนาอย่างพระพุทธเจ้านี้บ่มีคือทำไอ้หยังบ่มีพรรคบ่มีพวกบ่หันแก่ตัวบ่หันแก่ได้บาดติดข้องอย่างสักอย่างอยู่ที่ไหนบัดติดที่หั่นอาหารการกินก็บ่ติดเงินเข้าของเงินคำก็บ่ติดมีลูกก็บ่ติดลูกมีเมียก็บ่ติดเมียเพราะมุ่งหน้าแสวงหาธรรมจะเป็นพระมหากษัตริย์อยู่หั่นล้อมล่อแล้วตอนยังมาเอาเตื้อเพราะว่าหัวไปติดอยู่ที่หั่นละลูกละเมียละทรัพย์สมบัติละความเป็นใหญ่เป็นโตออกซึ่งมันผิดจากคนธรรมดาคนเนี้ยให้เป็นใหญ่เป็นโตให้เปิ้นแต่งตั้งเป็นนั่นเป็นนี่เปิ้นสมัครให้ยังเป็นใหญ่เป็นโตล้นสมัครหมดอันนี้บ่ได้หมายความว่าสมัครการสมัครงานอันนี้บอกว่าแต่สมัครคือเป็นใหญ่เป็นโตเงินเดือนน้อยเดียวก็เอาอยู่ลูกกันเป็นกำนันลูกกันเป็นผู้ใหญ่บ้านลูกกันเป็นตุหลวงลูกกันเป็นเจ้าคณะตำบลพ่องเจ้าคณะอำเภอพ่องลูกกันเป็นเพราะเหตุว่าคนเอาถึงวันนี้บ่เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงโค้นทำออกนี่มาข้อแรกว่าฉันทะแปลว่าความพอใจฉันทะนี่คือตัวชอชิงมหานากาศนอนหูทอทหารสระอะแปลว่าฉันทะแปลว่าความพอใจภาษาไทยนี่อู้ยากแต่ว่าไปปะอุบาวัดปุเจ้ามีตุเจ้าตัวหนึ่งอายุนักแล้วเปิ้นเฮือไปสอบอุปชาภาษาไทยบัดชัดเปิ้นว่าอุปชาเปิ้นก็ว่าอุปสาสอบอะไรปุบาสอบอุปสาเพิ่นบอกว่าไม่ใช่เป็นอุปัชฌาย์เพิ่นก็อุปสาเลยสอบตกไปเนี่ยมาเผียวบ้านสอบบ่ได้สักกำเพราะว่าภาษาไทยบ่ชัดมาเดือดบ้านไปอุบาจันตะรังสีวัดปุเจ้าเพิ่นว่ามันเดือดว่าจะได้ถ้าอย่างมาจังไม่จังเงาเขาจะแปลงห้ามันอย่างอุบาก็ตัวซอซิ่งกับซอสร้างเนี่ยว่าบัดซัดบัดได้ก็บ่ฮือเป็นอุปสาเป็นดีแค่หัวเนี่ยฉันทะนี่คือความพอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจมีรูปเป็นต้นเรียกว่ากามฉันทะฉันทะคือความพอใจในกามตาเป็นหันหูตึกจากนั้นแล้วไปหันใส่เงินเป็นกองเป็นฟ่อนมีความหูเต้าใดก็มดไปที่หันเป็นใหญ่เป็นโตบ่ได้แล้วตาไปติดเงินใครได้เงินหาวิธีการต่างๆไปชอบไปโกงมีหลายคนแล้วหมดอนาคต
ไปชอบไปโกงเงินของประเทศชาติบ้านเมืองตุเจ้าอยู่วัดไหว้พระเจ้าตึงวันตาไปหั่นใส่พระพุทธรูปที่มีราคาแทนที่จะได้เป็นตุเจ้าสอนหลักศรัทธานาบุญทั้งหลายไปลักพระเจ้าเอาไปขายนี่ขโมยขายต่อเปิ้นสืบสาวเล่าเรื่องมาโอ้เป็นตุเจ้านั่นแล้วลักพระเจ้าไปขายพระพุทธรูปไปขายเป็นตุเจ้าต่อไปเฮ้เปิ้นไหว้เปิ้นสาบ่ได้แล้วเพราะไปติดอยู่ในหูเรียกว่ากามฉันทะมีทำร้ายคนที่ไปติดอยู่ในหูของดีๆใครได้เสียผู้เสียคนไปจัดหนักเพราะมีความพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ดีๆปาเมียเปิ้นหนีก็บ่ได้อย่างสักอย่างเปิ้นไปโตยกว้างตายกับตาไปหั่นเมียเปิ้นงามเอาเมียเปิ้นหนีงานของตัวเองก็บ่สำเร็จสักกำเพราะตาไปติดในหูไปหั่นของดีๆหั่นของงามๆไปลูกไปแย่งอยู่กับผัวดีๆแต่มีลูกมีเต้ากับกันแต่ไปหั่นผัวเปิ้นดีเกือบผัวตัวแทนที่จะอยู่กับกันมั่งมีสีสุขต่อไปเบาแล้วไปลูกผัวเจ้าบ้านไปเล่นจู้ผัวเจ้าบ้านคุณงามความดีก็หายหมดชาวบ้านไปจองเปิ้นลือทั่วบ้านทั่วเมืองว่าเป็นคนบดีเพราะว่ากามฉันทะพอใจในอารมณ์ที่ตนชอบใจเป็นต้นมาว่าจะหันอันหยังได้ยินอันหยังหมดอารมณ์หมดอย่างสักอย่างกูอย่างมีงัวตัวหนึ่งอยู่กับฝูงอยู่กับหมู่แต่หากินด้วยกันตึงวันบาล่ำอยู่กับหมู่กับฝูงไปติดงัวฝูงอื่นไปมีความพอใจกับงัวฝูงอื่นคนเลี้ยงงัวฝูงอื่นหันว่างัวตัวนี้มาติดงัวแม่ของตัววันหนึ่งหาพ่อวิธีที่งัวมาติดหันงัวตัวที่กินหญ้าแผกหมู่นะมาติดงัวตัวเก่ามาแผ่วแล้วก็มาเลียที่หันน้อยเลียที่น้อยในมันเลียที่ไหนพ่องเมินก็เลยจำเอาไว้ส่วนมากจะเลียต่ำโป้นนะพูดกันง่ายๆเจ้าของงัวแม่เอายาไปทาต่ำโป้นงัวตัวเก่าพอเอาไปเลี้ยงแถมงัวตัวนั้นก็กินหญ้าแพกหมู่ไปติดงัวแม่มาแผ่วก็มาดมกันเลียกันงัวตัวผู้ไปติดงัวตัวแม่โดนยาพิษที่เลียต่ำก้นน้ำลายฟุ่มฟำเป็นพวกตาเลือกตาฟื้นตายเจ้าของงัวแม่ฆ่างัวผู้ตัวที่กินหญ้าแพกหมู่ชีวิตเลยไปมอดมวยกับงัวตัวแม่บ่ได้ตายต่ำกรรมต่ำเบนต่ำอายุไขสกรรมไปตายบกระพริกกระเผือเพราะไปติดข้อที่ว่าพอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจหันเปิ้นมีเงินมีทองโดยทางรัฐโดยบ่หิบหาตามกำลังตามธรรมชาติเปิ้นจ้าของเถื่อนจ้าอาวุธเถื่อนกายาบ้ากายาอีให้โรยตัวเปิ้นนึกว่าไผ่บ่ฮู้ชื่ออยู่ในบัญชีของตำรวจแล้วบัญชีดำแล้วมันหาจังหวะบ่ได้เลยเข้าไปซื้อรถซื้อลานดาวรถซื้อรถซื้อตึกซื้อบ้านเอาเข้าเปิ้นมายับหมดลึงรถที่เปิ้นซื้อไว้ก็ถูกยึดเฮือนบ้านจองของที่เปิ้นซื้อไว้ก็ถูกยึดตัวเองหมดสภาพแล้วถูกฟ้องถูกร้องไปติดตารางหมดเนื้อประดาตัวเมียอยู่ทางบ้านก็แต่งงานกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยอยู่ในเมืองไทย
คนต่างด้าวมาประกอบอาชีพในเมืองไทยมาหากินในเมืองไทยตัวเองแบบเนี้ยไปได้ยินข่าวว่าต่างประเทศเปิ้นจ้างแปลงว่ามีเงินไปเซาะยืมเงินเปิ้นไปทำพาสปอร์ตไปทำวีซ่าไปทำงานต่างประเทศเสียเขาปงหัวไปแผ่วแล้วมาได้ทำงานจะกรรมเพราะว่ากามฉันทะพอใจเงินนักเงินหนากว่าเมืองไทยเอานาไปจำนำที่เขาว่าเมียอยู่ทางบ้านบ่มีอย่างกินผัวบ่ได้ส่งมาก็จดผัวคนอื่นเนี่ยตำไปเสียนาตำมาเสียเมียเพราะกามฉันทะทำไอ้หยังเลยบ่สำเร็จข้อนี้มีแถมนักอยู่เนอะตุลุงจะพยายามอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องที่นับถือทั้งหลายได้ฟังอยู่ตลอดดีใจที่มีคนหลายคนว่าตุลุงอธิบายนี่บัดนี้ขว้างสักคำว่าโอ้ขอโทษเนอะครับผู้ฟังทั้งหลายที่ยังมีทิฏฐิอยู่ตุลุงบ่ได้อวดตัวเขาเล่าให้ตุลุงฟังเอาปอนเนอร์ตุลุงจะปั่นปอนเนอร์สปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตวนตะลายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาธนะสีลิสนิจจังบุทธาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เพื่อบำบัดความหนาวอุณาสปาติคาตายาเพื่อบำบัดความร้อนทั้งสัมมากัสสวาตาตาปะสิริงสปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิจาธนาทังและเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายปาติสังขายโยนิโสปินทปาตังปาตุเสมามีเราย่อมพิจารณาโดยแยบคายและชั้นบิณฑบาตเนวาทบายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามาทายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายนามันธานายาไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิทิงสุปราติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพระมจาริยานุกหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์
อิติปุรานัญจะเวทนังปาติหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาไม่ให้เกิดขึ้นยาตาราจะเมภาวิสติอนาวัจจตาจะภาสุวิหารโรจาติหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีแก่เราดังนี้ปาติสังขายโยนิโสเสนาสนังปาติเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วใช้สอยเสนาสนะยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณนาสะปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อนทั้งสามกสวาตาตาปาสิริงสาปาสัมภัสสานังปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรือยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทธังเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนาปาติสังขายโยนิโสภิลานะปัจจยะเภสัชชะปริคารังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วบริโภคเภสัชบริคารนั้นเกื้อกูลแก่คนไข้ยาวาเทวาอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูลอาภัยาปัชชาปรมาตายาติเพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้นั่นธรรมยังปะภาจิตาพินหาปัจเจเวคณะปะทังพนามาเสอาสาอิเมภิกขเวธัมมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลาย10ประการเหล่านี้มีอยู่ปาปาจิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาภาเป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดกาตเมทัสสะธรรมทั้งหลาย10ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่าเววันนิยมนิยาชุปะกาโตติปาปาจิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาพังคือบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราเป็นผู้เข้าถึงเฉพาะแล้วซึ่งวันนาอันต่างอันพิเศษดังนี้ปาราปฏิปาตาเมชีวิกาติปาปาชิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาพังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าการเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องเฉพาะแล้วด้วยผู้อื่นดังนี้อัญโยเมอากาโปการานิโยติปาปาจิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาพังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัด
อยู่เนืองนิดว่าระเบียบการปฏิบัติอย่างอื่นที่เราจะต้องทำมีอยู่ดังนี้กาจินุโคเมอตาสีลโตนะอุปวัฏติติปาปาชิเตนะอภินหังปัจจเวกิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเมื่อกล่าวโดยศีลเราย่อมตำหนิติเตียนตนเองไม่ได้มิใช่หรือดังนี้กาจินุโคมังอนุวิจาบินยูสัพพะมจารีศีลโตนะอุปวัฏันติติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเมื่อกล่าวโดยศีลเพื่อนสหพรหมจารีที่เป็นบิณฑูชนใคร่ครวญแล้วย่อมตำหนิติเตียนเราไม่ได้มิใช่หรือดังนี้สาเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวติปาปาชิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าความพระพราจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นจากมีแก่เราดังนี้กัมมัสสโกมนิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนยังกัมมังกริสามิกาลยานังวาปาปะกังวาตาสาทายาโทภวิสามิติปาปาชิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนมีกรรมที่ต้องรับผลเป็นมรดกตกทอดมีกรรมเป็นที่กำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลตกทอดแห่งกรรมนั้นดังนี้กาธรรมภูตัสสะเมรตินทิวาวิติปตันติติปาปาชิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าวันคืนล่วงไปในเมื่อเรากำลังเป็นอยู่ในสภาพเช่นไรดังนี้กาจินุโคหังสุญญาคาเรอภิรามามิติปาปาชิเตนะอาภินหังปัจจเวกิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราย่อมยินดีในโรงเรือนนั้นสงัดอยู่หรือหนอดังนี้อาทินุโกเมอุตริมนุสสธรรมาอาลามาริยญาณทัสสนะวิเศโสอาทิคาโตโสนังปัจฉิเมกาเลสะพระมจาริหิปุถโธนะมังกุภวิสามิติปาปาชิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าญาณทัสสนะอันวิเศษควรแก่พระอริยเจ้าอันยิ่งกว่าวิสัยธรรมดาของมนุษย์ที่เราได้บรรลุแล้วเพื่อเราจะไม่เป็นผู้เก้อเขินเมื่อถูกเพื่อนสัพพะมจารีด้วยการถามในภายหลัง
มีอยู่แก่เราหรือไม่ดังนี้หิเมโกภิกขเวทัสสะธัมมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลาย10ประการเหล่านี้แลปาปาจิเตนะอาปินังปัจจเวกิตาปาเป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดอิติด้วยอาการอย่างนี้แลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัตสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยร่างกายนี้อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปาทวิงซึ่งแผ่นดินการิงการังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อานิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมารันติจะมาริงสุจะมาริสเรตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วยและจะต้องตายอีกด้วยตาเทวาหังมาริสามีเราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมทาสังสโยความสงสัยในเรื่องตายนี้ย่อมไม่มีสำหรับเราอันธรรมยังอภินาปัจเจเวคณะปาทังพนามะเสชาราธรรมโมหิจารังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้
พายาทิธัมโมหิพายาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สาเปหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะโกติกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกาลยานังวาปาปะกังวาตาสาทายาโทภวิสามิเราทำกรรมมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเนหิอาภินังปัจจเวกิตาปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดอันธรรมยังมรณสติกัมมทานังกโรมะเสอาทุวังโคเมชีวิตังชีวิตนี้เป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังเอกังสิกังความตายนั้นยั่งยืนโดยส่วนเดียวอาวาสังมายามริตาพังเราพึงตายเป็นแน่แท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบมรณะปฏิปทังเมชีวิตังชีวิตของเราเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยความตายมรณะธรรมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดามรณังอนัตติโตจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้มรณังภวิสติความตายจะต้องมีโดยแท้ชีวิตินทริยังอุปาชิชิสติอินทรีย์คือชีวิตจะเข้าไปตัดมรณังความตายเอกังสิกังเป็นไปโดยส่วนเดียวแน่แท้แลหันธรรมยังธรรมุเทสาคาทาโยพนามเสอุปนิยติโลโกโลกคือหมู่สัตว์อัญชราต้อนไปอยู่อาทุโวเป็นผู้ไม่ยั่งยืนถาวรอาตาโนโลโกโลกไม่สามารถที่จะมีผู้ใดต่อต้านได้อานาภิสโรไม่มีผู้เป็นใหญ่อาสาโกโลโกโลกไม่มีสิ่งใดเป็นของตนสัพพังปหายะขมะนิยังจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปอุโนโลโกโลกยังพร่องอยู่อาติโตเป็นผู้ที่ยังไม่อิ่มไม่เบื่อตัณหาทาโสจึงต้องเป็นท่าแต่งตัณหาตลอดไปนั่นธรรมยังเมตตาภรนังกโรมะเสอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิทุกโขมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์
อาเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอาพยาปะโชโหมิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาอเวราโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอานิฆาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปะมุญจันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นดักทุกข์ทั้งมวลสัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิกาชันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมัทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุปฏิสารนาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกะเรสันติการลายานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปหันธรรมยังสัพพปฏิทานากาทาโยพนามเสปุญญาสิทานิกาตัสสะญาณัญญานิกาตานิเมเตสัญจภาคิโนนตุสัตตานันตาปมาณกาสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิทาเมจาปยาทิทาวาอัญเยมัชฌตเวริโนคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาติทันติโลกัสสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาภเวสัตว์ทั้งหลายทั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดียาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปะชานันติเทวาเตสังนิเวทะยุงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส
ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มายาจินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอาเวราสุขาชีวิโนเทมะปะทันจะปะโพตุ ย่อมือ10 นิ้วตั้งขึ้นวางกิ้วกายเก้าเกษาแทบใจพาติตะทะไหลรัตนาผ่านแผ่วภาคแก้วเจ้าตั้ง3 ภาคการโดยความเคารพนอบนบปุจจาขอย่อมือ10 นิ้วไหวสาปาลมีธรรมครูบาอาจารย์พระมหาเถระนุเถระพระเถระพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปทุกตนโดยความเคารพขอความสุขความสดสดีจงมีแก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทต่างหลายมาปะกันละเนอมาปะกันแล้วกับช่วงเวลารายการมรดกธรรมล้านนาดำเนินรายการโดยกระผมอัตมภาพพระครูสังฆลักษณะอัตรัตนสิริวัดหาลีการลามสันมณะตำบลต้นทงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนได้นำเอารายการมาพบกับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนนักศีลนักบุญทุกท่านกันเป็นประจำทุกวันพุธเวลา3:30 นาทีถึง5:00มาพบกันวันนี้ก็เป็นวันพุธที่7 เดือนกันยายนพุทธศักราช2565ก็วันนี้เราท่านทั้งหลายก็มาพบกันหลังจากที่พูดแล้วบ่ได้ปะกันเพราะว่าอาตมาภาพติดศาสนกิจติดกิจสัมมนาวิชาการของต่างมหาวิทยาลัยก็เลยบ่ได้ออกรายการสักกำก็เลยลารายการกับท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็พูดนี้ก็บ่ได้ไปทางใดก็ตึงมาพบกับศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนนักศีลนักบุญทุกท่านที่ได้เปิดเครื่องวิทยุสดับรับฟังรายการมรดกธรรมพื้นบ้านล้านนาในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ฟังน้ำฟังธรรมนั้นก็เราได้ไหว้พระด้วยกันก่อนเนาะเราจะได้ไหว้พระได้กราบพระเพื่อเป็นการย้อมจิตย้อมใจกันก่อนเนอะศรัทธาญาติโยมเพื่อที่จะได้สดับรับฟังเอาปนมมือกราบ1กราบ2กราบ3อิมินาสักกาเลนะ
พุทธังปูเชมิอิมินาสกาเลนะธัมมังปูเชมิอิมินาสกาเลนะ